วันนี้ครูม่อนก็จะพาท่านผู้ชมมาปฏิบัติการมาศึกษาเกี่ยวกับวิธีการประหยัดต้นทุนนะครับและก็ใช้วัสดุทดแทนเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสำคัญหัวเลี้ยวหัวต่อนั่นก็คือเป็นช่วงที่ผลไม้กำลังออกดอกนะครับในส่วนหนึ่งนั้นมันก็ติดผลแล้วนะครับเวลาติดผลแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้ต้นผลอะโวคาโดทุเรียนผลไม้ของเราที่ปลูกนั้นมันมีการขยายลูกนะครับขยายขนาดนะครับหรือเบ่งลูกนั่นเองสิ่งสำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำนะครับถ้าหากว่าเราพลาดเรื่องน้ำต้นไม้มันก็จะสลัดผลที่ติดเอาไว้เป็นอันดับแรกนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องรักษาผลผลิตที่ปีหนึ่งนะครับได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเอาไว้ให้ได้นะครับและในเช่นเดียวกันนะครับเราก็มาดูสาเหตุว่าต้นทำไมมันไม่โตครูม่อนก็ไล่ดูระบบน้ำครับท่านผู้ชมนะครับไล่ดูระบบน้ำว่ามันเป็นไปยังไงมายังไงปัญหาของมันก็คือว่าเมื่อเราใช้ระบบ PE เนี่ยนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้อื่นร่วมปัญหาของมันก็คือเวลาที่เรานำท่อเหล่านี้ขึ้นบนดินก็จะถูกทำลายนะท่อเหล่านี้เวลาไว้บนดินแล้วท่อเหล่านี้ก็จะถูกทำลายโดยเครื่องตัดหญ้าแก้ปัญหาด้วยการฝังท่อลงไปนะครับพอฝังท่อลงไปก็ปรากฏว่าเวลาขุดเวลาเจาะนะครับโดยใช้จอบมันก็ไปสับถูกสาย PE เหล่านี้ทำให้รั่วให้ขาดนะครับก็เป็นปัญหาอีกนะครับวันนี้ครูม่อนก็อาจจะพาท่านผู้ชมมาแก้ไขนะครับโดยการใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นนะครับมาทำการทดแทนสิ่งที่ครูม่อนได้นั้นก็คือได้มาโดยบังเอิญและดูการสังเกตเห็นไหมครับครูม่อนก็ไปค้นดูของเก่าๆในตู้นะครับวัสดุก็ปรากฏว่าเห็น PVC 2 แท่งนะครับแท่งหนึ่งก็สีเหลืองอีกแท่งหนึ่งก็สีฟ้าPVC สีฟ้านี่ก็มีขนาดอยู่4 หุ่นนะครับ4 หุ่นแล้วก็ส่วนท่อไฟนั้นก็ถูกเสียบในลักษณะนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมดูนะครับท่อน้ำที่ครูม่อนใช้นั้นเป็นท่อน้ำที่มีขนาด4 หุ่นเช่นเดียวกันโดยปกติแล้วนะครับถ้าน้ำรั่วลักษณะนี้เราก็จะทำการเลื่อยนะครับให้ท่อขาดออกจากกันจากนั้นเราก็จะใช้ข้อต่อตรงในลักษณะนี้เชื่อมต่อเข้าไปในจุดที่เป็นจุดที่รั่วแล้วก็จุดที่เราเลื่อยออกนะครับตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้ขึ้นราคานะครับเป็นตัวละ5 บาทถ้า100 ตัวก็500 บาทแล้วนะครับทีนี้ก็พอจะจ่ายได้นะครับแต่ว่าเวลาที่เราอยู่ป่าอยู่เขานี่พอวัสดุหมดแล้วเราไม่รู้จะไปหาตรงไหนละนะครับก็น้ำก็ต้องการใช้น้ำก็จะรั่วลักษณะนี้ครูม่อนก็จะเจอตรงนี้แหละครับเจอตรงนี้ก็มาคิดว่าจะทำยังไงดีเหลือตัวสุดท้ายแล้วจุดที่จะเชื่อมต่อนั้นก็จะมีอีกหลายจุดเลยก็ลองผิดลองถูกก็ลองทำดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรเอาแล้วนะครับตอนนี้เราพร้อมที่จะทำแล้วนะครับวิธีทำนะครับตรงนี้นะครับจุดที่มันขาดตรงนี้เราก็เลื่อยออกนะครับจะเลื่อยสั้นเลื่อยยาวก็ได้แล้วแต่ลักษณะของบาดแผลนะครับเราก็จะเลื่อยหัวเลื่อยท้ายให้ค้นจากจุดที่มันฉีกขาดก็จะมีส่วนเสียหายตามลักษณะนี้นะครับเวลาที่เราจะตัดนะครับเราก็จะใช้ท่อสีเหลืองนี้นะครับซึ่งมีขนาดเล็กกว่าซึ่งปกติเป็นท่อไฟเราก็จะมาวัดดูขนาดนี้แต่เราก็ต้องเผื่อว่าหัวท้ายเผื่อแรงดันออกมาแล้วเราก็ตัดอาจจะตัดสั้นกว่านี้ก็ได้ตัดยาวกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะครับสายของท่านเวลาที่สายท่านมันหดมันสั้นเราก็สามารถที่จะเผื่อยาวไปได้นะครับโดยไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเสียเงินอะไรนะครับจากนั้นเราก็ใช้ใบเลื่อยนะครับสำหรับเลื่อยท่อประปานี้เลื่อยนะครับสามารถจะเรียนรู้ได้ในครัวเรือนนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะพาเด็กๆในบ้านทำได้เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงที่ปลายทั้ง2 ข้างนะครับก็มันก็จะมีเศษพลาสติกเหล่านี้แข็งๆอยู่เราก็ใช้นิ้วมือนี่กดรูปลงไปให้เศษวัสดุเหล่านี้นะครับออกไปแค่นั้นเองนะครับจากนั้น
เราก็อาจจะทำความสะอาดโดยใช้น้ำที่ไหลมาตรงนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับจากนั้นเราก็สอดท่อที่ตัดนี้ลงไปลึกประมาณ1 เซนครึ่งเซนก็ได้แล้วมันก็อยู่แล้วครับนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลาใช้ไฟไม่ต้องเสียเวลาใช้ไฟลนนะครับแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าท่อนี้มันมีขนาดเล็กกว่า4 หุ่นนิดหน่อยนะครับมันก็สามารถสอดไปได้แล้วนะครับจากนั้นเราก็นำอีกด้านหนึ่งเข้ามาสอดมันก็จะเชื่อมต่อกันลักษณะนี้นะครับน้ำของเราก็จะไหลตามน้ำของเราก็จะไหลเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็สามารถทำได้ทุกที่ทุกแห่งทุกเวลาข้อหนึ่งถ้าเราไปซื้อเขาก็5 บาทแล้วนะครับใช้วิธีนี้ประหยัดรวดเร็วว่องไวไม่ต้องใช้ไฟลนนะครับเพียงแต่ขอให้มีท่อสีเหลืองนะครับขนาดใกล้เคียงกับ4 หุ่นนะครับมามากน้อยแค่ไหนก็ได้ตัดตามใจที่เราต้องการแค่นี้ท่านก็จะหมดปัญหาเรื่องข้อต่อนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อข้อต่อตรงแบบนี้ก็ได้นะครับประหยัดไปแล้ว5 บาทขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ